ตัวเจ็ดนี่ตัวเจ็ดนี่ยี่30ตัวหา30ตัวนั้นยี่นี่หากับเจ็ดมาเด้ออันไหนพ่อสองอันอีกแม่เถอะ โอ้ย ใครจะพูดกับอีเมียนี่12เอาติ โอ้ย11 พี่ ว่า12ดอก พี่มักน้อง บ่มันเป็นแม่อีหลีโอ้หรอเนาะแม่เพิ่นไหม เอาบ่ได้เกี่ยวกับแม่ดอกเราเอาความสูงสิดอกเราว่าเราสิสูง บ่แล้ว เราข่อยกับแม่ใส่นี่นะ เดี๋ยวไลฟ์ไป หายไปแล้ว ใส่โซ่เบิงโซ่เบิงโซ่ ยกขึ้นยกได้นี่ยังยกได้นั่นล่ะขึ้นนี่ยังคือจำใหม่ ฮะใส่จักอันน่ะไม่นึงน่ะ จับไปตลอดเลยแล้วเสียบไป อืม เสียบไป บ่ได้นับบ่ บ่นับไปยังเสียบมีแต่ เสียบเสร็จเลยบ่ บ่เฮ็ดได้ให้ได้ค่ะเล็กๆเลย ได้จักอันนั้นเราพันเลยจักขันจักอัน พ่อแล้วแม่พ่อแล้วนี่ก็จะเอาไปนี่มัน นี่กำลังเฮ็ดขันหมักเบงนะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งจะเอาไปประกอบกระทงนะครับต้องเฮ็ดใบล่วงหน้าเดี๋ยวบ่ทันงานย่ายสวยก็มาเฮ็ดน้ำเขาใส่เฮ็ดให้เบิ่งแหน่เฮ็ดให้เบิ่งแหน่สาธิตเบิ่งดู หมุน สาธิตเบิ่ง หมุนเด่นถึงเท่าให้เบิ้งไม่จับเว้ย ให้เบิ่งย่ายสวยสิเฮ็ดอันกล้วยให้เบิ่ง โอ้ยไปที่เรามือหนูเด้อ มันหมื่นตัวนั้น แล้วก็หันจังซี่บ่ ก็หัน อันนี้เขาใส่ดอกหยังเนี่ยฮะเขาใส่ดอกอีหยังเนี่ย ดอกพูดบอกว่าแน่ดอกยังนี่ดอกยังตัว ดอกพูด หอมเม็ด ดอกพูดเด้อเสร็จแล้วก็มาเสียบใบนี้ เอาเก็บไว้ให้เพื่อนประกอบบ่ เหี่ยวเรา อืม อันเพิ่งเงินล้านนี่บอกแม่ว่ามันยังอันนี้ใบตองอืม ใบตองเฮ็ดยัง อันนี้ภาพเฮ็ดอีหยังเนี่ย ใบตองเขามาหนีปักเลี้ยง อืม เฮ็ดกาบบอกว่าเฮ็ดกาบมัน เฮ็ดหมักเบง กาบปักเลี้ยงก็ได้เฮ็ดเนาะพวกนี้ได้จะเคยเห็นแต่อันนี้แต่อันนู้นนี่เป็นของเพื่อน อืม ร้อนกัน เสร็จแล้วก็สิมาประกอบจังซี่บ่ แล้วประกอบเป็นจังซี่ อืมคันหมักเบง งานละหาดสิ อืมอันนี้คือเสร็จแล้วแม่นบ่เสร็จแล้วไปเนี่ย เรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วบ่ พอแล้ว พอแล้ว พอแล้วเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยเลยติว่า เรียบร้อยแล้ว ใส่หยังอีกบ่บัดนี้ฮะ ใส่เมียงมาใส่เมียงโอ้ ยังเมียงมาโคบุรี โอ้เรือหมากผู้บุรี ข้าบุรี อืม ใส่ละหันบาทนี่ตามมาเอาทำไงเขาเด้อ อืมเรือหมากผู้บุรีก็เสร็จเนาะก็แล้วเนาะ ก็เรียก กับผู้กอกา อืม มาถ้าใส่นี่ โอ้เน็บไปน้ำนี้ อันว่าท่านมีอยู่ อืม เจ้าใส่ที่โตใส่6โตที่6ไม่ทัน นี่กำลังเฮ็ดถึงขันหมากเบงถึงเฮ็ดไว้ประกอบกระทงนะอันนี้เฮ็ดขันหมากเบงของแม่พันธุ์ใส่หลายบ่ชุดหนึ่งใส่จักอันกล้วย ที่ค่ะ ฮะ ที่ปีกัน สี่กีบ จ้ะ กีบหนึ่งมีจักอันกล้วย อันละ อันละห้าบ่ ค่ะอันละ อันละห้า
เฮ็ดซีทิศเนาะแล้วก็กล้วยตรงกลางอันหนึงอืม ไม่กระตุ้นขันหมักเดิมค่ะ อืม ไม่เดี๋ยวเกินมา เวลาหอดวันศีลวันพระหรือว่างานบุญงานของอยู่โน่นสะแบงนี่ก็สิลงมาเฮ็ดขันหมากเบงบ่ว่าสิไหว้หลวงปู่ไหว้ทั้งล้านโพไหว้ถึงอยู่ถาดอดีตเจ้าอาวาสหรือว่าศาลหลักบ้านนะครับก็สิเฮ็ดเทวาฝ่ายพระฝ่ายเทวาอารักษ์ที่รักษาบ้านรักษาเมืองนะครับก็สิลงมาเฮ็ดขันหมากเบงนะครับเฮ็ดขันหมากเบงไว้บูชานะครับคือว่าเป็นหีบประเภทนี้ที่ถือเฮ็ดกันมาตั้งแต่อดีตนะครับการรักษาข้องเก่าอีสานเฮาไว้ถือว่าเป็นการเคารพบูชานะครับเป็นการเคารพบูชาผู้เพิ่นสร้างบ้านแปลงเมืองมาผู้ปกปักรักษาบ้านรักษาเมืองนะครับเฮาก็มาบูชาเพิ่นเพื่อบูชาบุญบูชาคุณเพิ่นนะครับก็เฮ็ดส่วนหนึ่งก็สิเป็นบูชาหลวงปู่ก็คือหลวงปู่บุญพระพุทธรูปที่คูวัดคูบ้านโน่นสะแบงของเฮาแล้วก็ไหว้อธิธาตอดีตเจ้าอาวาสนะครับแล้วก็ปู่หลักบ้านผู้เพิ่นปกปักรักษาของประจำบ้านโน่นสะแบงนะครับก็สิออกมาเฮ็ดกล้วยเฮ็ดขันหมากเป่งซอยกันแบบนี้อยู่บ่ขาดนะครับถือข้องไว้รักษาไว้นะครับเดี๋ยวให้ไปเบิ่งทั้งผุนยายสวยโบกมือบายบายเร็วบาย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 ทั้งนี้ก็สิเฮ็ดประกอบตัวนี้ใส่กระทงหรือใส่หยังตัวนี้ อันหนึงใส่กระทงอันหนึงใส่บูชาอันใหญ่ใส่บูชา ใส่หลายปันใดอันหนึง เก้า เก้า ว่า11 11 ว่าหันว่าเก้าเนาะอันนี้11ว่ามันยาว 11ก็สิได้ความใหญ่กว่านะครับนี่เอาไว้เฮ็ดแล้วก็แช่น้ำไว้จังซี่บ่ให้มันเหี่ยวมันเฉานะครับใส่เสร็จแล้วก็สิใส่น้ำมันบกอกให้มันเหลื่อมนะครับแล้วก็สินำไปประกอบใส่กระทงนะครับอันนี้เรากำลังตัดโฟมมาก็สิมาประกอบกระทงนะครับเอาไว้ถ้าอัปเดตกันต่อว่าสิเป็นจังไดนะเอาไว้พอกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ